สวัสดีครับพบกับช่องมนุษย์ตะขาบนะครับวันนี้ตามที่สัญญากันไว้นะฮะวันนี้เราจะมาพบกับตระกูล ASIC Metaspeed ทั้งหลายนะครับอาจจะช้าไปหน่อยนะฮะเพราะว่าผมเพิ่งสังเกตว่าผมลืมอัดคลิปนะครับเปรียบเทียบ Metaspeed นะฮะมีแต่ในเพจนะครับทำไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะฮะถ้าใครอยากอ่านลองไปหาในเพจมนุษย์ตะขาบได้นะครับราวๆเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะฮะเป็นการเปรียบเทียบ Metaspeed ทั้ง 4 รุ่นนะครับวันนี้ก็จะมาพูดกันถึงเจ้ารองเท้าสุดซิ่งนะฮะของ ASIC กันนะครับ ASIC ทำ Metaspeed ออกมาเป็นรองเท้าคาร์บอนเรียกว่าเป็นรุ่นที่2ก็ได้รุ่นแรกที่เขาทำออกมาคือ Meta Racer นะฮะ Meta Racer เนี่ยเป็นรองเท้าคาร์บอนรุ่นแรกนะเอารองเท้าแฟลตมาใส่แผ่นคาร์บอนแล้วก็ใส่ไม่เต็มนะครับใส่แค่ช่วงด้านหน้าครึ่งกลางๆนะฮะแต่มีข้อดีคือน้ำหนักเบาโฟมยังเป็นโฟมที่ไม่เป็นซูเปอร์โฟมเต็มที่นะครับอันนี้เป็นซูเปอร์โฟมรุ่นแรกของ ASIC เขาก็คือ Flight Foam Turbo นั่นเองถ้าดูกันจริงๆมันก็คือโฟม P-Bax ดีๆนี่เองนะฮะลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับพวก Zoom X นะครับแต่ว่าบุคลิกการจูนคือคนละแบบกันเลย Zoom X ก็จะเป็นแบบนุ่มยุบได้เยอะนะฮะแล้วก็เด้งๆนะครับส่วนเจ้านี่จะเป็นนุ่มแน่นนะฮะออกแนวเฟิร์มๆนะครับความเด้งจะน้อยลองมาดูกันอีกทีหนึ่งอันนี้คู่นี้เป็นเอ็ดนะฮะเป็นเอ็ดรุ่นแรกนะครับเอ็ดเนี่ยตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะฮะก็จะมีอยู่ตามร้านที่ยังมีสต็อกเหลืออยู่แล้วก็มีมือสองขายกันบ้างนะครับจะดูหายากนิดนึงเอ็ดตัวนี้นะมีความสูงอยู่ที่ราวๆข้างหลังอยู่ที่33นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ข้างหน้า25นะครับข้างหน้าคือ1นิ้วข้างหลัง33นะก็เป็นรองเท้าบางนะการออกแบบเนี่ย ASIC บอกว่าเจ้าเอ็ดเนี่ยเป็นรองเท้าสำหรับสายรอบขานะครับส่วนสกายอันนี้เป็นสกายนะฮะลองดูความหนานะครับความหนาจะไม่เท่ากันสกายเนี่ยจะเป็นรองเท้าที่เน้นการกระทืบส่งนะฮะแล้วก็เป็นเน้นก้าวยาวๆนะครับในความเป็นจริงสำหรับรุ่นแรกทั้งคู่นี้มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะฮะรุ่นนี้สามารถเร่งรอบขาได้ง่ายนะครับเนื่องจากรองเท้าน้ำหนักเบานะฮะคู่นี้น้ำหนักที่ไซส์ 11.5 นะครับหนักอยู่แค่195 กรัมนะฮะเป็นรองเท้าไซส์ 11.5 ที่เบามากๆนะครับรองเท้าที่เบาขนาดนี้ก็มีแค่สเก็ตเชอร์อีกไม่กี่รุ่นนะฮะซึ่งน้ำหนักอยู่ไล่เลี่ยกันรองเท้าเบามากๆนะลองดูท่าถือรองเท้ารุ่นนี้ทั้ง2 อันเนี่ยต้องใส่เบอร์เพิ่มมา 0.5 นะครับเพราะว่ารองเท้าแอบสั้นนะฮะแล้วก็มาที่สไตล์การวิ่งกันต่อเอ็ดรุ่นแรกเนี่ยแผ่นอยู่ด้านล่างนะครับถ้าลองสังเกตใกล้ๆนะฮะจะเห็นรอยตรงนี้นะครับนี่คือรอยที่แผ่นวางอยู่นะแล้วแผ่นจะโค้งขึ้นอย่างนี้เฉยๆนะเน้นรอบขาวิ่งได้เร็วนะครับช่วงที่ผมน้ำหนักตัวน้อยกว่านี้เยอะๆนะฮะเกือบ10 กิโลเนี่ยวิ่งคู่นี้ได้สนุกนะครับมันมากเบามากซิ่งมากนะฮะแต่พอน้ำหนักเยอะเนี่ยวิ่งแล้วจะมีอาการเจ็บเพราะว่าผมลงส้นนะฮะมันรองรับได้ไม่เต็มที่นะครับอาจจะมีอาการตึงบ้างเพราะผมไม่ได้แข็งแรงเป็นนักกีฬานะก็เป็นมนุษย์ปกติทั่วไปก็จะเจ็บตึงบ้างนะครับมันแต่ตึงนะครับก็เลยเก็บไว้ลงคอร์ดอินเทอร์วัลอะไรอย่างนี้นะฮะหรือวิ่งในลู่ยางก็จะวิ่งได้นะครับแต่ถ้าวิ่งถนนธรรมดาผมก็จะไม่หยิบเจ้านี่เอาออกมาวิ่งนะจะหยิบแต่สกายมากกว่านะครับสกายหนา39นะฮะ39 มิลในด้านหน้าในด้านหลังนะฮะแล้วก็ด้านหน้า34 มิลดรอป5นะครับคู่
คู่นี้ถ้าถามว่ามันเหมือน next percent ไหมไม่เหมือนนะบางคนคิดว่ามันก้าวได้ยาวแล้วมันจะเหมือน next percent ไม่เหมือนนะครับลองดูสไตล์โฟมนะโฟมมันไม่ได้นุ่มเด้งจ๋ามากนะครับแล้วก็การวางแผ่นก็จะไม่เหมือน next percent นะ next percent แผ่นจะอยู่สูงนะครับแผ่นจะอยู่บริเวณประมาณ2 ใน 3อยู่แถวๆนี้นะฮะแต่เจ้านี่แผ่นจะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับแนวแผ่นก็เช่นเดียวกันนะเฉียงขึ้นแบบนี้นะไม่ทราบจะเห็นไหมนะครับแผ่นจะอยู่ต่ำนะเนี่ยกดลงไปปุ๊บจะเจอทันทีนะครับแผ่นอยู่แค่ไม่ถึงประมาณ 6-7 มิลจากพื้นนะฮะตอบสนองไวเช่นกันนะครับแล้วก็ดรอป5ไม่ได้มีปัญหาสำหรับผมซึ่งเป็นคนลงส้นนะก็สามารถวิ่งได้รวดเร็วนะถ่ายกำลังได้ดีเพราะว่ารองเท้าไม่มีอาการยุบเยอะแบบ next percent นะมันก็จะไหลส่งไปข้างหน้านะครับตามทรงของแผ่นเพราะว่าแผ่นด้านหน้าอยู่ต่ำมากนะครับแค่วางน้ำหนักลงมานิดเดียวมันก็กดลงไปแล้วนะครับมีความกลิ้งดีพอสมควรนะฮะหน้าเชิดแต่ไม่ได้ลึกมากนะฮะอันนี้ก็กลิ้งดีพอสมควรแต่ไม่ลึกมากการสวมใส่ก็เช่นเดียวกับเอ็ดตัวแรกนะครับคือเพิ่มมา 0.5 นะฮะแต่รองเท้าทั้ง2คู่นี้มีข้อดีคือมันเป็นรองเท้าเอเชียนะฮะหน้าเท้าค่อนข้างกว้างโปร่งแล้วก็โทบ็อกซ์ค่อนข้างสูงนะอันนี้ผมยัดกระดาษดันทรงไว้นะฮะก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับขยับนิ้วได้สบายข้อเสียของอัปเปอร์ตัวนี้มีอย่างเดียวคือค่อนข้างกินถุงเท้านะถุงเท้าจะเป็นขุยง่ายนะครับอัปเปอร์มีความคมอินโซลไม่สามารถถอดได้นะข้อเสียอีกอย่างของรุ่นแรกคือบริเวณนี้นะครับเอาท์โซลของเขาวางลึกเข้าไปนะวางลึกเข้าไปกว่ามิดโซลนะครับคือมิดโซลมันสูงกว่าเอาท์โซลเพราะฉะนั้นส่วนที่โดนก่อนก็คือมิดโซลแทนที่จะเป็นเอาท์โซลซึ่งออกแบบมาโดนพื้นนะตรงนี้ก็จะถลอกมีรอยถลอกเล็กน้อยนะครับตามขอบนิดๆนะแต่โดยทั่วไปถ้าคนที่ลงหน้าเท้ากลางเท้าก็จะไม่มีปัญหานะเพราะว่ายางเขาก็ถือว่าเต็มดีอยู่นะฮะแต่ถ้าเป็นคนลงส้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยอินโซลไม่สามารถถอดได้ทั้งคู่นะครับรองเท้าคู่นี้ผมลืมบอกน้ำหนักน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่220 กรัมนะก็เป็นรองเท้าที่เบามากๆอีกคู่หนึ่งนะฮะน้ำหนักพอๆกับ Next Percent ไซส์11เลยทีเดียวความเกาะของยางรุ่นแรกถือว่าดีนะครับ ASIC เนี่ยเป็นรองเท้าที่ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องอินโซลเท่าไหร่ลุยน้ำลุยฝนลุยโคลนอะไรก็ไม่เลอะไม่ขอโทษครับไม่ลื่นนะครับแล้วก็มีความเกาะดีนะฮะวิ่งเวลาฝนตกก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วก็มีความทนทานที่ค่อนข้างสูงนะครับโฟมจริงๆแล้วโฟม FF Turbo เนี่ยค่อนข้างทนนะฮะลุยน้ำไม่มีปัญหาอะไรนะครับนอกจากไปโดนหินคมทิ่มเยอะๆก็จะอาจจะมีรูบ้างแต่ก็ไม่ฉีกไม่ขาดอะไรนะผมยังไม่เคยเห็นใครใช้เมตาสปีดรุ่นแรกจนโฟมมันขาดแหว่งนะก็คือจะมีรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับเพราะว่าลงแถวนี้ก็ไม่มีเอาโซบังไว้ถ้าใครอยากถนอมก็อาจจะติดกันสึกนะแต่ว่าถ้าติดกันสึกเนี่ยมันจะสูงกว่าเอาโซนะครับแล้วอาจจะทำให้ท่านลื่นได้นะฮะก็ไม่ค่อยแนะนำมากนักรองเท้ารุ่นนี้มีอีกข้อหนึ่งคือมีกลิ่นรุนแรงมากนะครับขนาดคู่นี้ใช้มาเกือบ2 ปีแล้วซักมาไม่ต่ำกว่าคู่ละ10 รอบนะกลิ่นก็ยังรุนแรงอยู่เป็นกลิ่นเคมีนะไม่แน่ใจว่าเป็นกลิ่นของผ้าหรือกลิ่นของกาวนะครับซึ่งไม่สามารถหายไปได้นี่อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่ทำให้รองเท้า ASIC เนี่ยทนทานมากกว่านะฮะไม่มีการอ้านะครับไม่มีจริงๆนะฮะซักแล้วซักอีกนะครับคนที่บอกว่ารองเท้าซักไม่ได้ก็ลองพิจารณากันดูนะฮะคู่นี้ซักมาไม่ต่ำกว่า10แล้วนะครับไม่มีอาการอ้าอะไรทั้งสิ้นนะฮะวิ่งก็วิ่งโหดบ่อยเหมือนกันคู่นี้เพราะว่ารองเท้ามันวิ่งมันนะครับต่อด้วยรุ่น plus นะอันนี้เป็นรุ่น plus สีแรกนะครับ
ก็จะใช้เยอะหน่อยนะผมจะใช้เอ็ดเยอะเป็นพิเศษนะตอนแรกรู้สึกว่าผมจะได้เอ็ดมาก่อนนะครับรองเท้ารุ่นนี้ปรับใหม่นะปรับมาให้รองเท้ามีความหนาแล้วเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเอ็ดรุ่นแรกเนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างน้อยนะฮะเพราะว่าการรองรับค่อนข้างน้อยแล้วหลายท่านใช้แล้วมีอาการเจ็บนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะอาจจะรู้สึกว่ามันไม่พอมันเด้งน้อยอะไรนะแต่จริงๆสไตล์โฟมของเขาไม่ใช่โฟมที่นุ่มเด้งอยู่แล้วมันเป็นโฟมที่นุ่มแน่นนะครับแล้วก็ส่งกำลังคืนได้เร็วนะฮะมันคืออาการเด้งเนี่ยมันน้อยแต่ว่ามันก็ส่งแรงคืนนะครับไม่ใช่โฟมแบบตายๆเหมือน EVA ทั่วไปอะไรแบบนั้นนะเพียงแต่ว่ารองเท้าเขาไม่ได้ยุบเยอะแล้วก็เด้งคืนเยอะๆนะมันก็เลยจะไม่รู้สึกถึงความเด้งนักแต่จริงๆรองเท้าเขาส่งคืนแรงดิสได้ดีทีเดียวนะครับเพียงแต่ความรู้สึกเราจะไม่รู้สึกมากแบบนั้นนะถ้าคู่นี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกผมจะได้เอ็ดมาก่อนนะฮะผมสั่งเมืองนอกเพราะว่าทราบอยู่แล้วว่าไซส์ผมเมืองไทยไม่เข้านะฮะไซส์ก็ผมก็สั่งมาเท่ากับรุ่นแรกนะครับเป็นการวัดดวงเพราะว่าผมไม่ได้ลองรองเท้าถ้าสังเกตดูบางท่านที่บอกว่ารุ่น plus ไม่ต้องบวกไซส์แล้วเพราะอะไรลองดูดีๆนะฮะเห็นไหมครับว่าทรงของส้นเท้าไม่เหมือนกันนะฮะทรงของรุ่น plus จะมีโค้งตรงนี้มากกว่านะครับในขณะที่รุ่นแรกตรงนี้จะไม่โค้งมากนะฮะจะโค้งไปด้านหน้าซึ่งจะทำให้รองเท้ามันเท้าเราเนี่ยเลื่อนไปด้านหน้ามากกว่าบางท่านก็เลยบอกว่ารุ่น plus ไม่ต้องเพิ่มไซส์เพราะเท้ามันถอยมาข้างหลังแต่เอาจริงๆแล้วนะครับเท้าทุกคนไม่ได้เป็นทรงนี้เหมือนกันหมดนะฮะผมก็ยังแนะนำว่าถ้าเพื่อความปลอดภัย1คือควรไปลองหรือ2คือเพิ่มแบบเดิมนะฮะมันจะใส่สบายกว่าท่านจะเหลือเท้าด้านหน้ามากแค่นี้นะครับมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะของผมใส่แล้วเหลือประมาณแค่นี้นะครับในรุ่นเก่าก็จะเหลือประมาณแค่นี้เหลือน้อยกว่านิดนึงแต่รุ่นนี้ก็จะเหลือเยอะขึ้นหน่อยซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายดีกว่าวิ่งไปแล้วนิ้วเท้าชนนะอันนี้เป็น Meta Speed 1 plus นะครับ1 plus เนี่ยพอเพิ่มความหนามาแล้วนะเพิ่มมาเป็น39 32ใช่ไหมเอ่ย39 31นะฮะ drop 8นะครับคู่นี้เป็น drop 8จะเห็นว่ามันหนากว่ากันชัดเจนนะฮะลองสังเกตดูเห็นไหมครับมันจะหนากว่ากันอย่างเห็นได้ชัดนะว่าก็มีการรองรับที่ดีขึ้นนะครับหนาขึ้นมาอีก5มิลลิเมตรใช่ไหมฮะ6มิลลิเมตรนะครับหนาขึ้นมา6มิลลิเมตรมีการรองรับที่ดีขึ้นนะด้านหน้าดรอปก็ยังเท่ารุ่นเดิมอยู่นะครับด้านหน้าก็สูงขึ้นเช่นกันก็มีการรองรับที่ดีขึ้นโฟมเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเป็นไฟโฟมเทอร์โบเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเขาออกแบบมาใหม่นะฮะมีแก้มที่ใหญ่ขึ้นนะครับแก้มตรงนี้บริเวณนี้นะลองสังเกตอันนี้เป็นของรุ่นแรกจะดูบางๆหน่อยนะฮะรวมแม้กระทั่งสกายนะครับสกายก็แก้มจะบางนะพอมาเป็นรุ่นใหม่ลองสังเกตดูเห็นไหมฮะโฟมตรงนี้มันจะปูดมากขึ้นนะครับก็คือมีเนื้อมากขึ้นนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่รองเท้าน้ำหนักขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะก็เพราะว่าเขาทำแก้มมาใหม่ทั้งด้านนอกด้านในนะครับอันนี้ลองดูด้านในบ้างด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะกับอันนี้เห็นไหมฮะแก้มมันจะป่องกว่ากันเยอะนะครับการที่แก้มป่องก็เป็นการเพิ่มเขาคิดว่ามันน่าจะเพิ่มความนุ่มนวลมากขึ้นหนึ่งแล้วก็เพิ่มความเด้งได้นะพอสมควรก็รู้สึกบ้างนะครับว่าเป็นรองเท้าที่นุ่มนวลขึ้นแต่รองเท้าก็ยังวางแผ่นไว้ในแนวเดิมนะฮะสูงจากพื้นแค่ประมาณ6 ถึง 7มิลลิเมตรนะครับแล้วก็เป็นทรงเดิมเลยนะพ
รอยด้านล่างนะครับเป็นเส้นด้านล่างนะเส้นด้านบนไม่เกี่ยวนะครับสำหรับเอ็ดนะฮะอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วก็เชิดขึ้นอัปเปอร์เปลี่ยนมาใหม่นิดนึงนะเกลาให้มันคมน้อยลงนะครับแล้วก็ทรงของอัปเปอร์เตี้ยลงนะครับเตี้ยลงนะความกระชับก็มีมากขึ้นเพราะบางท่านจะบ่นว่ารุ่นแรกใส่แล้วหน้ามันยู่เยอะๆนะฮะแล้วก็แต่ความกว้างเนี่ยยังเท่าเดิมแต่ความสูงเนี่ยต่ำลงนะครับเชือกเปลี่ยนมาใหม่เป็นเชือกแบบสมัยนิยมนะเป็นเชือกมีหยักนะครับในขณะที่อันเก่าเนี่ยคนแซวกันมากว่าเป็นเชือกนันยางนะว่าดูกระจอกมากๆเป็นเชือกผ้าฝ้ายซึ่งตัวผมเองโดยส่วนตัวแล้วผมชอบเชือกของอันนี้มากกว่าเพราะว่ามันปรับง่ายกว่านะปรับง่ายมัดง่ายและมัดได้แน่นมากนะครับแน่นตั้งแต่ทีแรกเลยไอ้เชือกที่ดูไม่มีราคาเนี่ยใช้ได้ดีมากๆนะแล้วยิ่งเปียกก็จะยิ่งแน่นนะครับข้อเสียคือดูไม่มีราคานั่นเองความสวยงามสู้อันนี้ไม่ได้ในขณะที่เชือกอันเนี้ยเวลาผมใช้รองเท้ารุ่นนี้ครั้งแรกเนี่ยต้องดึงเยอะมากๆนะครับเพราะว่ารองเท้าหลุดในการวิ่งแค่7 ถึง 10 กิโลเนี่ยรองเท้าหลุดประมาณ 4-5 รอบนะครับแล้วก็รู้สึกว่ารองเท้าหลวมทั้งที่เชือกไม่หลุดด้วยนะเพราะว่าเชือกมันยืดได้เยอะมากนะครับก็ต้องดึงกันเยอะหน่อยมาที่การสวมใส่ก็อย่างที่บอกนะอันนี้โค้งการวิ่งเอ็ดเนี่ยเป็นรองเท้าที่กลายเป็นว่าผมถูกใจมากที่สุดทั้งที่รุ่นแรกเนี่ยผมเกลียดมากที่สุดเนื่องจากมันบางมากๆนะครับรุ่นนี้พอหนาขึ้นแล้วดรอปยังเท่าเดิมอยู่มันยิ่งวิ่งสนุกนะแล้วคือดรอปเนี่ยเยอะกว่าสกายนะครับหน้ามันบางกว่านะมีความไหลสำหรับคนลงส้นแบบผมเนี่ยมีความสุขมากกว่าสกายรุ่นแรกก็ยังถือว่ามีความสุขนะฮะสำหรับคนลงส้นแบบผมก็ถือว่ารองเท้าไหลพอสมควรกับดรอป5ของเขานะฮะเพราะว่าการออกแบบแผ่นเขาดีทีเดียวรุ่นนี้ดีดไหลนะครับแน่นดีดไหลสนุกมากนะฮะยิ่งกดก็ยิ่งมันจะวิ่งช้าก็วิ่งได้ด้วยความเพลิดเพลินใจนะครับวางเท้าส้นวางเต็มจะวางตรงไหนลงไปได้หมดนะฮะลงข้างหน้าก็ไม่มีปัญหาน้ำหนักที่บอกว่าดูเหมือนขึ้นมาเยอะก็ยังถือว่าเบาอยู่เป็นรองเท้าที่เบาอยู่นะครับสวมใส่ดีล็อกเท้าดีเร่งทันใจนะครับดีดมากนะเป็นรองเท้าที่ดีดมากผมว่าความดีดเนี่ยมันมากกว่า next% นะฮะเราเร่งความเร็วเนี่ยเร่งมันกว่าเพราะว่าผมเนี่ยน้ำหนักตัวเยอะการใช้ next% สำหรับผมเนี่ยโฟมเขายุบเยอะนะครับมันก็จะมีช่วงที่รู้สึกว่ารองเท้ายุบลงไปแบบนี้ก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยคืนขึ้นแบบนี้นะครับในขณะที่อันเนี้ยแตะปุ๊บแล้วมันส่งออกไปเลยนะฮะมันไม่พยายามให้เราแช่เท้าไว้นะครับแช่เท้าไม่ได้นะมันก็จะไปได้เร็วกว่าแล้วก็ไหลได้เยอะนะเชิดหน้าเขาเชิดเยอะนะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยมันเชิดเยอะกว่ารุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัดด้วยนะฮะคือมุมเชิดเนี่ยลึกเข้ามาด้านในรองเท้ามากกว่านะครับอยู่ใกล้ BOF มากกว่าในขณะที่รุ่นเดิมเนี่ยมันไม่ถึง BOF เห็นไหมฮะมันจะเข้ามาแค่ประมาณโคนนิ้วนะครับมันลึกไม่เท่ากันเอ็ดก็เป็นรองเท้าที่ผมถูกใจที่สุดในซีรีส์นี้นะมาถึงรองเท้าที่จะบอกว่าเกลียดที่สุดหรือเปล่าหรือว่าผมใช้ประโยชน์ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ตรงกับท่าวิ่งนะความเร็วความแข็งแรงที่ผมใช้ต่างกันนะครับมันใช้ไม่ได้เพราะอะไรทั้งที่ในเมื่อรุ่นเดิมผมสามารถวิ่งได้อย่างมีความสุขนะเป็นรองเท้าที่วิ่งได้มีความสุขมากๆทำไมสกายรุ่นใหม่ถึงมีปัญหากับผมดรอปของคู่นี้ก็คือ39 34นะฮะดรอป5เช่นเดิมในเมื่อดรอปเช่นเดิมแล้วทำไมมันวิ่งไม่สนุกเหมือนเดิมลองสังเกตดูนะครับนอกจากแก้มอันใหญ่โตของเขาแล้วนะฮะที่ต่างกันแล้วแก้มใหญ่กับแก้มบางนะครับแก้มใหญ่แก้มบางต่างกันชัดเจนนะฮะแก้มมันจะปูดกว่านะฮะลองสังเกตดูแก้มเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรนะครับก็คือเขาเพิ่มโฟมมา
ให้วิ่งดีขึ้นรองรับดีขึ้นนุ่มนวลขึ้นและมีแรงส่งที่ดีขึ้นโฟมยิ่งเยอะเนี่ยยิ่งมีแรงส่งคืนที่ดีอันนี้เป็นข้อดีนะแต่ที่เขาเปลี่ยนไปชัดเจนสำหรับสกายคือนี่ครับลองดูเส้นนะเส้นข้างแก้มเอ็ดก็มีนะครับเอ็ดก็มี2เส้นมีลายเส้นเช่นกัน2ข้างนี้นะฮะแต่เอ็ดใช้เส้นล่างนะครับเป็นแนวของแผ่นในขณะที่สกายใช้เส้นบนนี้นะครับเป็นแนวของแผ่นถ้าลองเล็งดูจะเห็นได้ว่านะนี่เลยนะครับแผ่นแทบจะเป็นแผ่นนอนๆนะมันแทบจะไม่โค้งไม่มีความงัดนะครับแบบรุ่นอื่นๆนะรุ่นอื่นๆเนี่ยแผ่นมันจะเป็นงอลงมาแบบนี้ Next Percent ก็ออกแบบแผ่นมาแบบนี้เช่นกันนะในขณะที่แผ่นสกายเนี่ยแบนยาวมาอย่างนี้นะครับภาพตัดขวางและการแยกส่วนของ ASIC เนี่ยเขาก็ตัดไว้ให้ดูนะฮะว่าแผ่นของเจ้าเนี่ยค่อนข้างแบนนะครับงอขึ้นด้านบนนิดเดียวแม้ว่ารองเท้าจะเลื่อนจุดนี้เข้ามาแล้วนะฮะแต่เขาก็เลื่อนเข้ามาน้อยกว่าเอ็ดนะครับแล้วก็ในเมื่อแผ่นไปอยู่ใกล้เท้าอย่างแรกที่เราจะเจอก็คือเวลาเราเหยียบลงไปเนี่ยเท้าเราจะสัมผัสกับแผ่นได้นะฮะแม้ว่าโฟมเขาจะมีความหนาอยู่ประมาณ8มิลถึง9มิลตรงนี้นะครับแต่มันก็ไม่พอนะฮะอินโซเขาก็ค่อนข้างบางแน่นอยู่แล้วนะครับกันอะไรไม่ได้เหยียบลงไปตอนแรกก็จะเจอแผ่นนะก็จะรู้สึกกระด้างเท้าเล็กน้อยนะมันจะกระด้างฝ่าเท้าแต่ไม่กระด้างขานะครับเป็นรองเท้าที่ไม่กระด้างขาเพราะว่าโฟมด้านล่างเยอะมากนะเนี่ยโฟมด้านล่างนี่คือโฟมล้วนๆนะฮะมีโฟมที่แผ่นมันกดอยู่เขาเอาแผ่นเนี่ยมากดโฟมเพื่อให้เด้งขึ้นได้เยอะขึ้นแรงขึ้นนะครับแล้วก็ก้าวได้ยาวขึ้นนี่ก็คือการเพิ่มสไตล์หรือเพิ่มระยะก้าวของ Metaspeed Sky Plus นะฮะเขาก็ออกแบบมาแบบนี้ทีนี้มันมีปัญหาอะไรกับผมถึงไม่ชอบพอดรอป1ดรอปน้อยนะครับหน้าก็ไม่ค่อยทิ่ม1แล้วนะครับ2คือการที่แผ่นมาอยู่ด้านบนตรงนี้พอผมลงส้นมาถึงตรงนี้ปุ๊บจะเกิดอาการโดนแผ่นเบรกไว้นะฮะผมไม่สามารถกลิ้งเท้าลงไปได้แล้วก็ความที่มันไม่โค้งลงแบบนี้นะครับแผ่นไม่โค้งลงแบบนี้เนี่ยมันก็ถ่ายน้ำหนักไม่ลงนะครับเพราะแผ่นเขาแข็งพอสมควรเลยนะครับแผ่นสกายเนี่ยแข็งมากๆนะฮะความแข็งแรงผมพูดกันตรงๆว่ามันไม่พอจะเหยียบนะครับแม้น้ำหนักผมจะเยอะแล้วมันก็ไม่พอที่จะเหยียบสู้แรงของแผ่นลงไปเพราะฉะนั้นผมก็ไม่สามารถกลิ้งเท้าส่งไปได้โดยสะดวกก็จะมีความรู้สึกเหมือนว่าพอเท้ามาถึงตรงนี้ปุ๊บมันจะโดนเบรกนะฮะเราก็จะกลิ้งเท้าต่อไม่ได้ความไหลก็จะไม่มีนะครับวิธีแก้ปัญหาในการวิ่งคู่นี้ของผมคือสติต้องมีสติแล้วเปลี่ยนท่าวิ่งแบบไหนก็คือไม่จำเป็นจะต้องถึงขนาดที่ว่ามาลงด้านหน้าเต็มๆนะฮะแต่ต้องเอนตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยจุดรองเท้าของผมแทนที่จะอยู่แถวนี้ก็จะมาอยู่ประมาณบริเวณนี้ก็คือจะวิ่งไปได้ด้วยความสะดวกมากขึ้นนะฮะแต่ถ้าเผลอเมื่อไหร่ไปลงส้นเต็มที่แบบเดิมนะครับก็จะเกิดอาการกลิ้งไม่ไปเช่นเดิมนะก็ขาดความสนุกก็ต้องมีสมาธิเพราะฉะนั้นก็คือเป็นรองเท้าที่ปล่อยวางไม่ได้แต่ถ้าวิ่งแล้วมีสติหรือวิ่งเร็วนะครับวิ่งคอร์ดวิ่งเร็วกลายเป็นว่าคู่นี้วิ่งคอร์ดวิ่งเร็วสำหรับผมก็สนุกสนานดีเพราะว่ามันกระทืบส่งได้มันนะฮะมาลงข้างหน้าอย่างเดียวเร่งช่วงสั้นๆมาลงหน้านะครับลงกลางลงหน้ามันก็จะเด้งส่งดีมันดีนะฮะแต่นั่นแหละครับผมก็ไม่สามารถไปต่อได้ยาวๆนะฮะความแข็งแรงไม่มีก็จริงๆรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับพวกคนที่ลงด้านหน้านะครับแล้วก็คนที่น้ำหนักเบาๆแตะแล้วส่งสาวๆเนี่ยที่ลงเท้ากันแบบด้านหน้าแตะส่งเนี่ยจะชอบรุ่นนี้เพราะว่าเหมือนกับว่ารองเท้ามันไปดีนะแต่ถ้าเป็นมนุษย์อ้วนๆแบบผมลงท้ายนะครับแล้วก็กลิ้งเท้าไปเรื่อยๆเนี่ยคู่นี้มันไม่ได้ตอบโจทย์ในลักษณะนั้นเลยแม้แต่น้อยนะฮะมันก็ขาดความสนุกไปหน่อยก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเมตาสปีดที่ผมรักน้อยที่สุดน้อยกว่าเจ้าเอ็ดที่มันบางซะอีกนะฮะ
มาที่ภาพรวมของเอ็ดและสกาย plus นะครับรุ่น plus เนี่ยเขาเปลี่ยนยางรูปทรงของยาง outsole นะฮะนิดหนึ่งยาวขึ้นนะครับมันยาวขึ้นรุ่นนี้กินมาไม่ถึงส้นดีนะฮะขาดตรงบริเวณนี้ไปนิดนึงรุ่นนี้เขาก็ปรับมาใหม่ยาวมาตรงนี้ก็เป็นยางนะครับไม่ใช่เป็นพื้นโฟมหมดนะตรงนี้เป็นยางเช่นกันนะฮะก็และเขาปรับมาอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ยางไม่จมเข้าไปในโฟมแล้วนะครับยางล้นออกมานอกโฟมแล้วนะฮะสูงกว่าโฟมไม่เหมือนรุ่นแรกนะฮะรุ่นแรกก็จมเข้าไปในโฟมก็เลยกินโฟมเข้าไปรุ่นนี้ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นแล้วนะครับความเกาะถนนดีเช่นเดิมการสวมใส่ก็สบายเช่นเดิมระบายอากาศดีนะฮะกินถุงเท้าน้อยลงทำไมถึงพูดว่าน้อยลงมันก็ยังกินอยู่นะครับมันยังคมอยู่อันนี้จะคมกว่านะฮะในขณะที่รุ่นนี้จะรู้สึกน้อยลงนะครับก็มีอะไรอีกไหมกับรุ่นนี้เขาก็ปรับปรุงมาได้พอสมควรนะฮะสีสันมีเยอะกว่ารุ่นแรกเยอะนะฮะก็ยังออกมาเรื่อยๆก็เป็นน่าจะเป็นวิธีเลือกนะครับรองเท้าสำหรับเพื่อนๆนะครับว่าควรจะเลือกเมตาสปีดคู่ไหนดีอีกเรื่องหนึ่งที่แปลกนะครับคือปกติในเมื่อมีรองเท้ารุ่นใหม่แบบนี้นะฮะรุ่น plus ออกมาแล้วรุ่นแบบนี้ก็จะเลิกผลิตถูกไหมฮะทีนี้ผมไปดูที่เว็บไซต์ของ ASICS ญี่ปุ่นนะครับเว็บไซต์ ASICS ญี่ปุ่นเนี่ยยังมีสกายรุ่นแรกผลิตอยู่นะฮะนักกีฬาเขายังใช้อยู่รุ่นสีหลังสุดที่ผมเห็นเป็นสีเทาเขียวนะครับถ้าจำไม่ผิดเป็นเทาเขียวซึ่งยังมีสกายรุ่นแรกผลิตอยู่นักกีฬาเขาใช้อยู่นะเป็นนักกีฬาสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะก็แสดงว่ารุ่นนี้ยังได้รับความนิยมอยู่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะอาจจะเป็นว่าเอ็ด plus มันบางไปสำหรับเธอนิดหนึ่งนะในด้านหน้าทั้งที่จริงๆแล้วรองเท้าคู่นี้ทั้งเอ็ด plus และสกายรุ่นแรกเนี่ยจะบอกว่าเป็นแฝดเลยก็ได้ต่างกันแค่ดรอปแค่3มิลลิเมตรนะครับ3มิลลิเมตรเนี่ยเจ้านี่หนากว่า3มิลลิเมตรนะฮะสกายรุ่นแรกหนากว่าเอ็ด plus 3มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับในขณะที่รูปทรงของแผ่นจะต่างกันนิดหน่อยนะแผ่นของสกายรุ่นแรกนะครับถ้าเดี๋ยวผมลากให้ดูอีกทีหนึ่งคือจะเชิดขึ้นตรงๆแบบนี้ในขณะที่แผ่นของ8 plus จะเป็นรูปช้อนมากกว่านะครับแล้วก็ค่อยกระดกขึ้นแบบนี้นะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกอันหนึ่งเป็นบุคลิกหนึ่งที่ทำให้ต่างกันนะครับคู่นี้ก็ยังเหมาะกับการก้าวยาวๆอยู่นะฮะก็สนุกมากกว่าเล็กน้อยนะครับแต่สำหรับผมรักคู่นี้ค่อนข้างมากนะกับ Meta Speed 1นะฮะก็ตอนนี้ก็ยังมีให้ท่านเลือกอยู่3รุ่นแต่ถ้าจะใช้สกายรุ่นแรกอาจจะต้องออกแรงสั่งเองนะครับจากญี่ปุ่นเพราะว่าในเมืองไทยเขาไม่ทำตลาดกับสกายรุ่นแรกแล้วยกเว้นเขาทำแต่2รุ่นนี้นะฮะตอนนี้เป็นรองเท้าที่ไม่ได้หายากเหมือนตอนที่ผมหา2คู่นี้มาแล้วนะครับตอนที่ผมหา2คู่นี้มาเนี่ยรองเท้าเมตาสปีดเป็นยิ่งกว่าทองคือหายากมากนะฮะเบอร์ก็เข้ามาไม่ค่อยจะครบนะฮะเบอร์น้อยแล้วก็ของเข้ามาเป็นจำนวนน้อยมากขายแป๊บเดียวหมดขายแป๊บเดียวหมดนะครับหมดแล้วก็หายไปเลยนะตอนนี้สามารถหาได้ง่ายๆขึ้นในราคาที่เบาลงซะด้วยนะก็ลองไปเลือกกันดูนะวันนี้ไหนๆก็เอาขาซิ่งสุดๆของ ASICS มาให้ดูแล้วก็นะครับสายสปีดอีกรอบหนึ่งผมเป็นคนชอบรองเท้าคาร์บอนรองเท้ามีแผ่นเป็นพิเศษอยู่แล้วนะก็จะเรียกว่าเป็นฝาแฝดก็ว่าได้นะมีท่านหนึ่งเคยพูดบอกว่าเขาใช้โมเดียวกันหมดนะใช้มันคล้ายกันจริงๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ออกเหมือนกันเลยทีเดียวMagic Speed 2นะก็จะมีหน้าตาแก้มที่แทบจะถอดแบบกับ
รุ่น plus มาเลยนะคล้ายคลึงนะครับก็คือเป็นการออกแบบล้อกันไปว่ารุ่นรองกับรุ่นท็อปนะมีเชื้อสายเดียวกันก็ทำมาให้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็น Magic Speed 2 ซึ่งใช้โฟมไฟโฟม Blast พัดด้านบนนะแล้วด้านล่างเป็นโฟมโปรเพลนะครับถ้าผมจำไม่ผิดไฟโฟมโปรเพลเป็นโฟมตัวธรรมดาของเขาเลยซึ่งแข็งนะMagic Speed 2เนี่ยดรอปอยู่ที่7ถ้าจำไม่ผิดนะก็เป็นรองเท้าที่ค่อนข้างแข็งกระด้างนะครับแม้ว่าท่านจะนวดไปนานแล้วมันก็ยังมีอารมณ์แน่นๆกระด้างนะฮะการวางเท้าคู่นี้เนี่ยมันจะดึงลงมาอย่างรวดเร็วนะครับดึงลงมาเร็วๆนะฮะไม่พวกนี้กลับกลายเป็นว่ามีความให้ความนุ่มนวลมากกว่าเพราะโฟมเขาถึงผมจะบอกว่ามันไม่ได้นุ่มเด้งมากมายนะครับแต่มันก็ยังมีอาการค่อยๆยุบค่อยๆดึงเท้าลงช้าๆแบบนี้มากกว่านะฮะคู่นี้คือโฟมเขาแน่นมีอาการตบลงเร็วมากนะครับเท้าตบลงเร็วส่งหน้าเร็วนะฮะทุกอย่างรวดเร็วไปหมดเพราะว่ามันแน่นไปหมดนะครับในพอมันแน่นไปหมดและบวกกับแผ่นซึ่งวางต่ำในแนวเดียวกันเนี่ยมันก็แล้วแผ่นก็ค่อนข้างแข็งนะฮะเขาไม่ได้ใส่แผ่นอ่อนๆอันนี้เป็นแผ่นคาร์บอนผสมก็แข็งพอสมควรก็ทำให้รองเท้าคู่นี้วิ่งมันตอบสนองดีแต่บางท่านทนไม่ได้นะครับก็ต้องเอาไปวิ่งในคอร์ตในลู่กันบ้างแต่บางท่านที่แฮปปี้กับมันนะก็กลายเป็นว่ามันเป็นรองเท้าที่วิ่งช้าได้มีความสุขอีกเช่นกันเพราะว่ามันตอบสนองไวกินแรงน้อยนะยางทนทานพอๆกับตัวท็อปนะครับMagic Speed 2เนี่ยตอนนี้ราคาถือว่าน่าใช้สำหรับคนที่ไม่แคร์ความนุ่มนวลมากนักนะต่างกับรุ่นอื่นแค่อย่างเดียวในตอนนี้นะครับคือ upper ของเขาซึ่งนุ่มนิ่มกว่านะแล้วก็ให้ตัวได้มากกว่าความกระชับจะน้อยกว่ารุ่นใหม่ๆเล็กน้อยนะแล้วก็กระชับน้อยกว่ารุ่นกลางรุ่นท็อปนะครับนิดหน่อยการสวมใส่พอกันนะแล้วก็ต้องเพิ่ม 0.5 เบอร์เช่นกันกับรุ่นนี้นะครับก็เป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกวิ่งมันนะแล้วก็ทนทานท่านที่ชอบวิ่งเทมโปนะลงคอร์ดตัวนี้รองรับได้สบายราคาตอนนี้ลดแล้วก็อยู่ 2,000 กลางๆนะก็ถือว่าน่าใช้นะครับกับรองเท้าตัวรองท็อปนะถัดไปเป็น Magic 3 Magic 3 ปรับไปเยอะนะครับใช้ Flight Foam Blast Plus เช่นกันแต่ใช้ทั้งหมดนะไม่ได้ใช้แค่ท่อนบนเหมือนกับนี่นะเหมือนกับเจ้านี่ทรงของรองเท้าเปลี่ยนกลับไปเป็นคล้ายกับสกายหรือเอ็ดรุ่นแรกแทนนะฮะแล้วก็มีการเพิ่มปีกนะครับช่วยประคองข้างเท้ามากขึ้นนะฮะคู่นี้เป็นคู่ที่แปลกคู่เดียวเดี๋ยวจะมาพูดว่ามันแปลกยังไงกับสายสปีดทั้งหมดของ ASICS นะมีแผ่นคาร์บอนเหมือนกันนะครับมีคู่นี้เป็นคู่เดียวที่เจาะรูตรงนี้นะเจาะรูโชว์แผ่นมารุ่นอื่นไม่มีนะครับอันนี้จะเจาะโชว์มาการเจาะเนี่ยนอกจากจะโชว์แล้วนะทำให้รองเท้ามันมีความเฟลกมากขึ้นนะครับรองเท้าให้ตัวได้มากกว่ารุ่นอื่นนะฮะก็มีความนุ่มนวลเท้ามากขึ้นนะครับทั้งที่รองเท้าบางนะคู่นี้รองเท้าจะบางเกือบใกล้ๆกับเอ็ดรุ่นแรกนะฮะหนากว่าเอ็ดรุ่นแรกเล็กน้อยแต่ผมวิ่งแล้วชีวิตมีความสุขกว่าค่อนข้างเยอะนะฮะคู่นี้จำไม่ได้แล้วว่าดรอปเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะแผ่นเขาก็แข็งกำลังดีนะครับวิ่งสนุกโฟมพอมันนุ่มหมดแล้วเนี่ยมีความนุ่มนวลสบายขึ้นกว่ารุ่น2ชัดเจนนะฮะความดิบหายไปเยอะใส่สบายขึ้นเยอะนะครับวิ่งง่ายขึ้นเยอะเลยหน้าตาก็หล่อเหลาขึ้นเพราะว่าเขาเปลี่ยนอัปเปอร์มาเป็นแบบเดียวกับรุ่นท็อปไปแล้วนะ Magic 3เนี่ยใช้อัปเปอร์แบบเดียวกับรุ่นท็อปไปเลยจบไปนะฮะก็เท่าที่จับดูเนี่ยมันจะต่างกันคือมีความลื่นมากกว่านะครับเส้นใยจะลื่นมากกว่านิดหนึ่งนะฮะแต่หน้าตาเหมือนกันเลยการสวมใส่ก็เช่นกันกับคู่นี้คือต้องเพิ่ม 0.5 เพราะรองเท้าสั้นนะฮะแม้ว่าเขาจะโค้ง
หลบมาทางนี้แล้วก็ยังสั้นอยู่นะครับก็แนะนำว่าเพิ่ม 0.5 เช่นกันคู่นี้ที่ต่างกับรองเท้าในลายนี้ทั้งหมดนะก็คือเป็นรองเท้าคู่เดียวของลายนี้นะครับที่วางเท้าแล้วเท้าไม่เอ็นเข้าด้านในเท้าไม่เอียงเข้าด้านในนะฮะเป็นรุ่นเดียวที่ผมวิ่งแล้วรู้สึกแบบนั้นนะรุ่นอื่นไม่ว่าจะเป็นเอ็ดสกายหรือเมจิก2นะครับไอ้พวกนี้เนี่ยวิ่งแล้วจะมีความรู้สึกว่าเท้าเอียงเข้าด้านในเล็กๆนะฮะส้นเอียงเข้าด้านในเล็กๆไม่ล้มนะครับแต่มันเอียงนะฮะเอียงแบบนี้เขาเอียงเพื่อให้เท้าตบเข้าข้างในเร็วขึ้นในขณะที่คู่นี้มาแล้วเท้าไม่เอียงนะฮะเป็นรองเท้าที่เอียงน้อยมากๆนะครับเป็น ASIC คู่ที่2ที่เท้าเอียงน้อยนะคู่แรกก็คือ ASIC Super Blast นะฮะก็คือเป็นรองเท้าที่วางเท้าแล้วไม่เอียงในเช่นกันนะไม่ได้เหมือน Nova Blast อะไรซึ่งจะรู้สึกเอียงเล็กๆแล้วบางคนจะบอกว่าเท้าล้มกับเอียงมันต่างกันนิดเดียวเองนะฮะถ้าล้มก็คือแผลลงไปเลยแต่ถ้าเอียงก็คือมันจะรู้สึกแค่นี้แล้วมันจะหยุดนะครับคู่นี้อินโซก็ถอดไม่ได้เช่นกันการสวมใส่นี่แทบจะเหมือนตัวท็อปเลยทีเดียวนะน้ำหนัก255ในไซส์ 11.5 นะก็เป็นรองเท้าที่ไม่ได้หนักมากวิ่งสบายนะครับบางท่านบอกว่ามันก็ยังกระด้างอยู่ดีก็แล้วแต่ว่าท่านเจอกับรองเท้าอะไรมานะแต่สำหรับผมรองเท้าคู่นี้ก็ถือว่าวิ่งสนุกนะฮะนุ่มหนึบนะครับนุ่มหนึบคู่นี้นุ่มแน่นเลยนะอันนี้จะนุ่มแน่นเลยทีเดียวอันนี้จะมีความหนึบโผล่บ้างคือมีการให้ตัวแล้วก็ยุบได้ดีกว่านะครับลองสังเกตดูก็ได้นะกับคู่นี้นะครับมันจะแข็งกว่ายิ่งด้านบนเนี่ยแข็งมากนะฮะทั้งที่เป็นไฟโฟมบลัสพัทก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาทำอะไรมาก็อันนี้ก็เป็นรองเท้าที่แนะนำเพราะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทถ้าจะหารองเท้าซ้อมเนี่ยถือว่าดีเลยทีเดียวได้ความแข็งแรงได้ความสนุกได้ความมันนะแล้วก็พื้นมีความทนทานนะครับคู่นี้ไม่ได้ล้างขออภัยด้วยคู่สุดท้ายเป็นรองเท้าที่อาจจะหายากหน่อยนะเป็นASIC S4 เป็นรองเท้าที่ชื่อสั้นที่สุดก็ว่าได้นะครับอย่าบอกว่าเฉพาะของ ASIC นะฮะอันนี้ผมว่าน่าจะสั้นที่สุดในโลกนะก็มีแค่คำว่า S4 เท่านั้นแล้วก็จบเลยนะครับไม่มีสร้อยไม่มีอะไรทั้งสิ้นใช้ไฟโฟมเทอร์โบแต่อย่าดีใจไปว่าใช้หมดนะฮะไม่ได้ใช้หมดใช้แค่ด้านบนนะครับด้านที่เป็นสีเหลืองนี้ด้านล่างเนี่ยจากการบีบเนี่ยมันไม่เหมือนไฟโฟมโพเพลนักนะฮะก็เลยไม่มั่นใจว่าแล้วเว็บเขาก็ไม่ได้บอกมาด้วยนะครับว่าเป็นอะไรผมก็โมเมเอาว่ามันเป็นไฟโฟมบาสพัทละกันนะน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้บอกสเปคมานะครับคู่นี้การสวมใส่จริงๆแล้วมันก็ควรจะใส่ 11.5 เท่ากับคู่อื่นเพียงแต่ว่ารองเท้า S4 เนี่ยทำมาขายเฉพาะในญี่ปุ่นนะฮะแล้วรองเท้าไซส์ 11.5 เนี่ยมันหายากมากนะครับในญี่ปุ่นใหญ่สุดของเขาก็คือ 11 เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเซาซีใส่นะเพราะว่ามันหา 11 ไม่ได้แต่ก็เป็นโชคดีที่ว่าคู่นี้มันไม่ได้เหลือแบบนี้นะครับไม่ได้เหลือแบบไม่เต็มโป้งนะฮะมันเหลือประมาณเหลื่อมๆอย่างนี้นะฮะก็ถือว่าเซาซีถูไถได้ S4 เนี่ยเขาออกแบบมาบอกว่าจุดประสงค์คือสำหรับคนที่ต้องการวิ่งซับ4นะฮะเราไม่จำเป็นต้องวิ่งซับ4เราก็ใส่ได้นะอันนี้เขาสำหรับคนวิ่งซับ2กันผมวิ่งซับ4ก็ไม่ได้วิ่งนะฮะซับ5ก็ไม่ได้วิ่งซับ6ก็ไม่ได้วิ่งเพราะผมไม่วิ่งมาราธอนนะครับถ้าบางท่านถามนะฮะอันนี้ดรอปอยู่ที่7นะครับน่าจะ39แล้วก็32นะฮะไล่ประมาณนี้หน้าตาออกจะไปเหมือนกับนะฮะหน้าตาคล้ายเอ็ดนะครับแต่แก้มมันจะป่องเกือบจะเท่าสกายอยู่แล้วนะฮะก็เลยเหมือนจะเป็นลูกผสมคือเขาต้องการความนุ่มนวลของไฟโฟมเทอร์โบนะครับต้องการความนุ่มนวลคือแก้มเนี่ยป่องกว่าเอ็ดอีกนะฮะ
ไอการป่องก็อย่างที่บอกตอนแรกก็คือมันเพิ่มการรองรับที่ดีขึ้นนั่นก็คือท่านวิ่ง4ชั่วโมงท่านก็จะมีความสบายมากขึ้นนะครับลงส้นก็ใช้โฟมธรรมดามารองรับได้ความนุ่มนวลมากกว่าเพราะการวิ่ง4ชั่วโมงท่านคงไม่เขย่งวิ่งด้านหน้าไปจนสุดเวลา4ชั่วโมงนะฮะต้องมีลงเต็มเท้าลงส้นเท้าเพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำตรงนี้มาให้มีความนุ่มเด้งมากขึ้นนะก็ใส่สบายขึ้นรองเท้าคู่นี้ก็เช่นกันกับเมตาสปีดรุ่นแรกๆหรือรุ่นที่2ก็คือวางเท้าแล้วจะรู้สึกเอียงเล็กน้อยนะครับอย่างที่บอกคือรุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวที่ไม่เอียงนะรุ่นนี้ก็จะเอียงนะครับแต่มันไม่ได้ล้มลงมาอย่างนี้นะครับคือมันเอียงเข้าข้างในนิดนึงแล้วก็หยุดแค่นี้เองนะการสวมใส่ผ้าผมว่ามันเหมือนนะฮะก็เหมือนกับนี่เช่นกันนะครับราคาค่อนข้างสูงนะราคาตั้งสูงกว่า Magic Speed 3 เล็กน้อยเพราะว่าเขาให้ไฟโฟมเทอร์โบมาก็ถือว่าก้อนใหญ่พอสมควรนะฮะแผ่นก็วางเป็นแนวเดียวกับเอ็ดนะครับจะเรียกว่าเป็นคู่แฝดกับเมตาสปีดเอ็ดเลยก็ว่าได้นะฮะมันคล้ายกันมากนะครับทุกอย่างคล้ายกันหมดนะมีความคล้ายกันมากต่างกันแค่อย่างเดียวคือคู่นี้เอ็ด plus เนี่ยหนัก230 กรัมนะหรือ225 กรัมคู่นี้หนักไปที่260เกือบ260 กรัมทั้งที่เป็นไซส์11 US ไม่ใช่ 11.5 แบบคู่อื่นๆของผมนะแต่เวลาวิ่งก็ถือว่ารู้สึกเหมือนกันหมดนะครับไม่ได้แตกต่างนะว่ารองเท้ามันหนักมากหรือยังไงคู่นี้มีจุดแปลกกว่าคู่อื่นอย่างเดียวคือแผ่นแข็งกว่าเอ็ดนะแผ่นแข็งกว่าสกาย plus เอ็ด plus นะครับแล้วก็แข็งกว่าสกายรุ่นแรกแข็งกว่าเอ็ดรุ่นแรกนะแข็งกว่าแข็งใกล้เคียงกับแข็งมากกว่าเมจิก2นะฮะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเมจิก3เมจิก3เนี่ยเขาปรับมาให้นุ่มขึ้นนะก็นุ่มกว่าเดิมลืมบอกไปตรงกลางของเขาเนี่ยเนื่องจากเขามาเจาะรูตรงนี้ไว้ทำให้รองเท้าให้ตัวเฟลกได้มากขึ้นนะครับเราวิ่งแล้วเราจะมีความสุขในการวางเท้าเพราะว่าไม่โดนขืนเท้านะครับรองเท้าบิดไปบิดมาได้มากขึ้นเทียบกับคู่นี้คือบิดยากนะครับแล้วก็วางเท้าลำบากกว่าลงเป็นก้อนนะฮะอันนี้ลงเป็นก้อนอันนี้จะลงเป็นส่วนๆไปนะครับคู่นี้ก็ลงเท้าได้สบายนะฮะแต่เนี่ยฮะลองสังเกตดูว่าแผ่นด้านหน้าอันนี้แข็งจริงเดี๋ยวจะบอกว่ามันติดดันทรงหรือเปล่านะมันแข็งนะครับค่อนข้างแข็งพอสมควรเลยหรือว่ายังใหม่ก็ไม่ทราบนะฮะอันนี้วิ่งไปแค่4 ถึง 5 รอบนะครับวิ่งน้อยหน่อยก็เป็นรองเท้าที่วิ่งแล้วมีความคล้ายกับเอ็ดมีความคล้ายกับเมจิก2นะแต่ถ้าเทียบกับเมจิก2คือมันนุ่มนวลกว่าเมจิก2เยอะแล้วการดึงเท้าลงเนี่ยมันไม่ลงมาเป็นก้อนนะครับมันให้ความนุ่มนวลในการลงค่อยๆลงแบบนี้มากกว่านะมีความเป็นธรรมชาติมากกว่าการเร่งได้สนุกนะครับคล้ายกับเอ็ดมากๆเพียงแต่น้ำหนักเขาเยอะกว่านะมีความทนทานมีการรองรับที่ดีมากกว่าก็สบายกว่าเอ็ดเล็กน้อยนะครับมันหนากว่าเอ็ดข้างหน้าแค่หนากว่าแค่มิลเดียวเนี่ยจริงๆเท้าเราคงไม่รู้สึกมากนักมันจะรู้สึกได้ชัดเจนก็ตรงบริเวณโฟมด้านล่างสีขาวซึ่งไม่ใช่ไฟโฟมเทอร์โบซึ่งมันรับแรงได้มากกว่านะครับนุ่มนวลกว่าให้ความนุ่มนวลกว่าก็เป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกเช่นกันคู่นี้วิ่งในทุกอย่างนะฮะสำหรับคนแข็งแรงรองเท้าอะไรมันก็วิ่งได้นะฮะคู่นี้ยางจะมาเป็นรูปทรงนี้คือตั้งใจออกแบบมาเลยอย่างที่บอกว่าวิ่ง4 ชั่วโมงเนี่ยเท้ามันต้องลงเต็มลงส้นนะครับเขาใส่ยางมาเยอะที่สุดสำหรับรุ่นนี้นะฮะให้มาจนถึงว่าคุณจะเป็นคนลงส้นจ๋าโอเวอร์สไตล์หน่อยๆนะก็สามารถมีการรองรับได้นะครับเชือกเป็นเชือกแบบแพงสรุปแล้วคือนี่คือรองเท้าแพงที่เปลี่ยนมิดโซลนะฮะเอาให้มันมีความทนทานมากขึ้นใช้ซ้อมใช้แข่งได้นะครับจุดประสงค์ในการออกแบบมาเนี่ยใช้แข่งได้รองเท้าทุกคู่จริงๆแล้วสามารถ
ใช้แข่งได้หมดนะไม่จำเป็นว่าท่านจะต้องใช้ตัวท็อปแข่งเสมอไปนะครับคนวิ่งรองเท้าตัวรองเข้าป้ายก่อนที่1มีเยอะนะฮะเท่าที่เคยเห็นไม่จำเป็นมันเป็นความสนุกมากกว่าในการใส่รองเท้าเป็นการแต่งตัวเป็นความชอบนะครับชอบรูปทรงอะไรเราไม่ว่ากันอยู่แล้วนะฮะอย่าไปแยกแยะกันเราชอบวิ่งด้วยกันนะครับก็หาความสุขจากการเปลี่ยนรองเท้านะฮะมันเป็นความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันจากการแต่งตัวจากการใส่รองเท้าจากการลองรองเท้านะฮะก็ลองเทียบกันดูลองเลือกกันดูนะครับระหว่าง ASICS สายสปีดทั้ง7คู่นี้นะฮะใช้รุ่นแรกเนี่ยผมแนะนำอย่างหนึ่งว่ามันดูยากนะครับสำหรับเมตาสปีดรุ่นแรกไม่มีอะไรบอกท่านได้เลยว่ามันเป็นรองเท้ารุ่นไหนนะไม่ได้บอกไม่มีอะไรบอกทั้งสิ้นนอกจากความหนาถ้าท่านไม่ได้จับทุกวันผมที่จับมันบ่อยๆผมก็ยังแยกไม่ค่อยออกต้องถอดต้องดึงออกมาวางคู่กันถึงจะเห็นนะว่ารองเท้ามันหนาไม่เท่ากันการสังเกตรองเท้าในการซื้อนะครับถ้าท่านจะไปซื้อมือสองโฟมไฟโฟมเทอร์โบเนี่ยจะมีอย่างหนึ่งคือถ้าเริ่มหมดอายุนะมันก็จะเริ่มแห้งแตกระแหงนิดๆนะครับก็ดูกันนิดนึงนะอันนี้ไม่ได้โจมตีหรือว่าอะไรนะครับก็ลองดูกันดีๆด้วยเวลาจะซื้อรองเท้ามือสองอะไรทรงรองเท้านะฮะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ควรจะดูนะครับว่ารองเท้ายังมีทรงเดิมอยู่ไหมมันซุดอะไรไปทางไหนบ้างไหมนะฮะก็ดูกันดีๆนะครับ7คู่นี้ผมแนะนำทั้งหมดนะฮะแต่ว่าถ้าถามว่าเป็นสายนุ่มเด้งก็จะบอกว่าหนีไปไหมก็คงจะอย่างนั้นมั้งครับเพราะว่ามันไม่ใช่รองเท้านุ่มเด้งเลยสักคู่เดียวนะฮะมันเป็นความมันแอบดิบก็ยังคือเขายังรักษาเอกลักษณ์ของ ASICS ซึ่งก็คือรองเท้า flat นะรองเท้า flat เนี่ยเขาเก่งมากๆสำหรับ ASICS โอเควันนี้โม้มานานมากนะครับก็น่าจะได้ประโยชน์กันบ้างกับ ASICS ขาซิ่งทั้ง7คู่นะขอบคุณที่ติดตามช่องมนุษย์ตะขาบ Facebook มนุษย์ตะขาบนะครับ Instagram Thread นะฮะ TikTok อะไรจริงๆมีทุกอย่างนะฮะสมัครกันหมดแต่ว่าจะอัพเยอะบ้างน้อยบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะทำเล่นๆมันๆอยู่คนเดียวนะครับไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรอื่นใดนอกจากการแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆนะฮะก็อยากแบ่งปันประสบการณ์อย่าเรียกว่าความรู้เลยผมไม่ได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับรองเท้าเป็นพิเศษนะฮะเป็นคนชอบสังเกตสังกาเฉยๆแล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันว่าแต่ละคู่มันเป็นยังไงนะฮะผมก็เป็นคนช่างสังเกตแล้วก็แยกแยะนะครับเอามาเปรียบเทียบกันให้เพื่อนๆฟังว่ารองเท้ารุ่นนี้รุ่นนั้นรุ่นไหนเป็นยังไงกันบ้างนะก็คือเทียบกันได้ใครอยากทราบอะไรเป็นพิเศษก็ลองอินบ็อกซ์ทิ้งไว้ดูนะฮะอาจจะช้าบ้างก็ต้องขออภัยอีกทีหนึ่งนะครับว่าเพราะว่าทำอยู่คนเดียวนะฮะก็แต่ยังไงก็จะพยายามไล่ตอบทุกแพลตฟอร์มนะฮะขอบคุณมากครับที่ติดตามกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับสวัสดีครับ